ก็มาชมร็อกกี้นะฮะนี่ครับก็นี่ไงครับโอ้โหสติ๊กเกอร์ครับก็นี่ไงตระกูลโคตรรับนะบายเซียวิทนะเยสนะแต่งซิ่งนะนี่ก็ร็อกกี้ฮะร็อกกี้เลยฮะนี่ก็ร็อกกี้ครับถ่ายรูปร็อกกี้นะสองคันนี่ฮะการรอนะอันนี้ไวมากครับหมดนาแล้วครับผมเป็ดเนี่ยตอนล่างทั้งนั้นเลยแมคโครสไลด์ก่อนครับตัวนะเจอจีแล้วครับโอ้โหดูได้กล้าทำอะไรอ่ะโอ้คุณปรุงเลยครับฮัลโหลกล้องโน่รีบชักไว้ด้วยมิวบอกสวัสดีชักที่จะพูดชั้นที่เดือนจำเลยแต่เคยได้ชั้นที่3แล้วเนี่ยกระดานดีดีชาที่พูดตรงมาเลยร้านน้องนุ่งกรุ๊ปเลยครับโอ้รอบเดือดรถดับนี่แล้วนี่ฮะมาเจริญละมาเที่ยวมาเที่ยวรวยยังไงมันรวยผมเคยบรรบุญโอ้เก่าเราไปเที่ยวนี่ครับบัญชีครับโอ้โหบ้านนี้มาเที่ยวนี่วันนี้มาปีแต่คนละ20นะครับมือนะคือปี20 21 22ครับ22เที่ยวครับวันนี้นี่ฮะบัญชีครับ
บัญชีนะเออล้นแล้วครับเอ้าดับครับโอ้ดับครับออกตัวดับแล้วครับดับไปนิดหน่อยครับตีใกล้ๆครับเนี่ยไมโครครับตีกันตรงนี้เลยครับใกล้ๆครับใกล้เสร็จงานแล้วครับเก็บงานแล้วผมนั่นไงครับ1 ดอกดูฟอร์ดครับดูฟอร์ดดูฟอร์ดครับผมฟอร์ดทันแรงนะโอ้หมดไปครึ่งหนึ่งแล้วครับผมสะกิดนิดเดียวเองครับโอ้อ๋ออันนั้นลงก่อนครับลงครับรุ่นไหนไม่รู้ครับเดี๋ยวพอที่นี่น่าจะ61อะไรสัก61669ไม่แน่ใจนะครับผมสติ๊กเกอร์หายหมดเลยครับแต่ฐานนี่ใส่ไม้ครับนี่โอ้โหมีคราดซ้อมครับโอ้โหคราดนี่คือประสบการณ์เยอะนะครับคราดนะครับพี่ดูคราดครับประสบการณ์เยอะแน่นอนครับฟาร์มนี้ถึงงานครับโอ้มืดครับผมนี่ฮะเต็มทุ่งเลยครับรถตีกันใกล้ๆนะครับจบครับครั้งเดียวจบ เจอฟอร์เนี่ยโอ้โห
ครับตอนนั้นเราที่ครับปลายท่อมันใหญ่ครับแต่ลั่นอยู่ข้างหน้านี่ครับก็ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับทีนี้ฮะกดแชร์กดไลค์ด้วยครับสวัสดีครับ